ครับอีก1 กิโลเมตรก็จะถึงลานสนบนยอดตรงนั้นนะครับหืมหืม ก็เขาหล่อจริงๆ ครับลูกหาบของเราครับ คนล่างก็จะเป็นน้องหล่อครับ น้องหล่อครับ ครับข้างบนก็จะเป็นลุงแก่ นั่นแหละครับ เราต้องขึ้นไปตรงนั้นนะครับ แต่เขาหล่อจริงๆนะ หล่อแบบฉบับคนเหนือเลย ผมว่า เห็นตรงนี้แล้วมันพอนะเนี่ย นู่นครับ ท้อชัยเล นู่ ย นโอ้โห นั่นไหมครับ อันนั้นไม่ใช่ถุงพลาสติกนะครับ คือคน ครับ เห็นตะคุ่มฮะ แล้วเราก็ต้องไปตรงนั้นแหละ เราต้องไปตรงนั้น กลับก็ไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้ไม่ใช่ครึ่งทางแล้วตอนนี้ มันเกือบสุดทางแล้วครับแต่หมอกสวยมากครับข้างบน เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศกันข้างบนครับว่ามันเป็นยังไง ครับตอนนี้ก็ 1.5 กิโลนะครับ เหลือเนินสุดท้ายแล้วครับ เนินมรณะ เนินมรณะ คนจะมรณะด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ครับก็จะอยู่บนยอดเขาสูงที่ผมชี้ให้เพื่อนๆได้ดูตะเกียครับ นี่คือเนินมรณะนะครับ บอกเลยนะครับปิดนี่แป๊บเดียวถึงโอ้โหดิ ขึ้นไปก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวผมว่าจะถ่ายเอาเลยครับผมว่าจะถ่ายคลิปเหมือนกัน อ๋อโอเค เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลย ไปถ้างั้น บอกได้เลยว่า ชันครับชัน ครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเนินมรณะนะครับ ซึ่งระยะทางก่อนที่จะถึงลานสนก็ยาวประมาณ 1.5 กิโลเมตรนะครับ หรือว่า1.5 กิโลเมตรนะฮะ ก็ขึ้นอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ก็จะมีทั้งหมอกทั้งแดดครับ เพื่อนๆลองมองไปด้านหน้าดูครับ ตอนนี้หมอกฟุ้งเต็มเลยครับผมโอเคครับเราก็ยังคงเดินต่อกันไปนะฮะบอกได้เลยว่าชันแล้วก็ฝนตกค่อนข้างลื่นนิดนึงครับก็เดินเรื่อยๆครับแล้วก็ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่เรื่อยไม่ได้ครับเหนื่อยเดี๋ยวช็อกครับ ถ้าจะแย่วิแต่หมอกสวยมาก สู้ตายค่ะ ยังไม่ตายค่ะแต่ ยังไม่ตายค่ะใกล้แล้ว บอกได้เลยว่ายังไม่สุดๆครับ สุดๆมันต้องอยู่ข้างบน มันไม่ไปแล้ว หมอกครับหมอกมาอีกแล้ว ตอนนี้เริ่มไปแล้ว ติดพี่ด้วยอะดิ ไม่เป็นไรค่ะ ครับตรงนี้ก็จะเป็นกลางๆของเนินมรณะนะครับครับเพื่อนๆดูวิวครับสูงมาก ทำไมมันสวยขนาดนี้ เราก็จะเดินมาทางนู้นนะครับเดินตามสันเขาเลาะมาเรื่อยๆประมาณนี้
เดินมาทำไมวะเนี่ย ฉันมาทำอะไรที่ ครับหมอกสลับแดดไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงนะครับบ่าย 3แล้วครับ เราก็ยังคงเดินขึ้นเนินต่อนะฮะเดินไปพักไปนะครับ ถ้าเดินอย่างเดียวไม่ไหวครับช็อกไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ แต่ตอนนี้ปวดน่องนะครับ ไปแล้ว บอกได้เลยว่าน้ำตกค่อนข้างสวยมากนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะเดินไปยังไง บอกได้เลยว่า มุมนี้โคตรเสียวเลย ดูครับดู ยอดครับมุมนี้ เฮ้ยไปสิครับ ครับตรงนี้เราก็สามารถที่จะลงไปถ่ายรูปได้นะครับแต่ต้องทำประกัน10 บาทกับอุทยานมาก่อนนะครับ ภาวนาจะให้ได้เกียรติประกัน เขาทำไว้อย่างนั้นแหละ ยูฮูผมบอกได้เลยว่า มุมนี้โคตรเสียวเลย โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลงไปดูบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้ หมอกดีแล้ว หมอกเปิดแล้วไปแต่ผมค่อยๆย่องนะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าเสียวอะโอ้โห เขาทำประกันมาแล้วใช่ไหม ทั้งสั่นแล้วก็เสียวครับ สูงแค่ไหน ครับผมอยู่ได้ไม่นานครับ มันเสียว ไปดีกว่า วางสัมภาระก่อนเลยนะครับ จะลงไง ว้าย ลงไปแล้วโหสุดยอดอ่ะ ตอนที่มองตอนลงไป น้อยจะเจอ อ๋อ จะได้เห็นก็คือ เขาบอกมันปิดแล้ว มันจะหมอกปิดหมดเลย อ๋อ ครับผม วู้แบบสวยมากเลยนะคะ สวยที่นู่นสวยกว่า ฮะ ที่นู่นจะสวยกว่า ตรงไหนอะคะ ไอ้ที่น้ำตกนั่นน่ะ อ๋อ มันจะสวยกว่าแต่ว่ามันอันตรายด้วย อืม ปลาทางไปยากครับ ไปไม่ได้ แล้ว เล ลุง ย เคยไปถึงหรือยัง ลงไปไม่ไปเลยลงไม่เข้าไปเลยก็เห็น ไหน อยู่ เขาบอกว่าสวยใช่ไหม แต่ลุงไปนอนด้านนู้น ส่วนมากนะ อ๋อ
ช่วงหน้าหนาวอ่ะแล้วก็ลุงจะไปดูจุดนั้นน่ะแต่มันไปไม่ได้นักท่องเที่ยวเข้าห้าม ไม่แล้วที่ลุงไปทำอะไร ไปพักนอนช่องคนเยอะไงอย่างวันที่9นี่เขาอย่างน้อย500 คนอะ แล้ว หือ ต้องแยกไปนู่นเหรอหรือยังไง ไม่ลุงจะนอนที่นั่นต่างหากไม่ยุ่งกับเจ้าหน้าที่ อ๋ เล อ ยแล้วก็นักท่องเที่ยวไม่ยุ่งกับเขา ก็คือนักท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วลุงก็เลยแยกปี แยกไปต่างหากเลย แล้วมันไปยังไงคะก็เดินลัด จะ จะเดินด้านนู้น อ๋อเดินได้ อืม ไปไกลไหมคะ ไกลอยู่ เดี๋ยวลุงถ้าไกลก็ มัน โเค อันตรายด้วย มั มัน นเป็นตะไคร่น้ำอ่ะ มันคือน้ำตกลับแลถ้าใคร ถ้าเราอยู่จุดนั้นเนี่ยจะมองเห็น ครับ ถ้าใครมาตรงนี้ถ้าไม่โชคดีจริงๆ ก็ไม่สามารถที่จะมองเห็น ไม่เห็นเลย อืม ส่วน แสดง น้อย ว่า มันจะเป็นหมอกฟุ้งแบบนี้ปิดหมดเลย มันจะปิดด้านนู้นมากกว่า อืม เพราะว่าอะไรช่องนี้มันจะปิดด้านนู้นจะใครจะไม่มองเห็นหรอก ครับ แสดงว่าพวกผมโชคดีตะกี้เห็นเต็มๆเลย ครับผมโชคดี สวยสวยสวย ไม่เห็นใช่ปะ ไม่เห็นไม่เห็นเลย ส่วนมากจะน้อยที่สุดที่เขาจะมองเห็นนะส่วนนั้นน่ะ แล้วมันตกมาจากข้างบนนั่นไหล สวย อืม เป็นชั้นเป็นชั้น จุด เล นั้น ยอะค่ะ จะเป็นไอ้ถ้ำอะไรนะ ที่เขาสมัยก่อนที่คอมมิวนิสต์เขาดัง อื เป็น ม ถ้ำใหญ่ ครับมีประวัติมีประวัติ ลุงฝั่งนี้ฝั่งลาวใช่ไหมครับ ไม่ใช่ฝั่งเราวอยู่ด้านนู้นครับ อ๋อ ด้านนู้น แต่ภูด้านนี้ยังเป็นของเราอยู่ใช่ไหมคะ ครับผมด้านนู้นจะเป็นที่ศูนย์ปลูกไม้ อ๋อ อืมแต่ก่อนก็คือเป็นไร่เลื่อนลอย แต่เดี๋ยวนี้เป็น ครับ ที่ แต่ ปลูก ก่อน ไม้ ที่ ไปแล้ว เขาเป็นปลูกฝิ่นไง อืมครับ ปลูกฝิ่น น้องพุทธได้ถ่ายรูปไปไหม โอเคครับคุณลุง ครับผม แล้วนี่ลุงจะไปถึงกี่โมงคะเนี่ย ประมาณ6 โมงครับ โอ้โห วิ่งไป2 ชั่วโมง แค่ชื่อก็รับเลแล้ว ครับตอนนี้ก็ เห็นเนินเรียบๆแล้วครับ แต่มันก็จะเต็มไปด้วยหมอก ว้าเจอทางเรียบแล้วจ้าโอ้ย ครับ กับบรรยากาศ ก่อนที่จะถึงลานสนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก4 โมงกว่าๆแล้วครับ เราเดินกันมาเรื่อยๆนะครับ เดินชิวกันมาเรื่อยๆก็เนี่ยครับพริบตาเดียวก็จางหายหมดเลยครับ หมอกเพื่อนๆดูฮะเพื่อนๆดูนะครับ ผมบอกได้เลยว่าสุดยอดครับ แต่เดี๋ยวอีกสักแป๊บเดียวก็จะขาวจนมองอะไรไม่เห็นนะครับ ครับตอนนี้เราก็ยังไม่ถึงลานสนนะครับ แต่ก็ใกล้ๆเข้ามาทุกทีแล้วครับ ก็เดินชิวๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยนะครับ เรามาตั้งแต่ก่อน5 โมงเช้านะครับ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้ว คือวันนี้เราโชคดีนะครับ มาไม่ค่อยเจอฝนสักเท่าไหร่ ก็แดดๆหมอกๆฝนนิดหน่อยครับ ไม่มาก ครับแป๊บเดียวเพื่อนๆดูฮะ ได้ยินแต่เสียง ครับทริปนี้ ก็มาเจอสมาชิกข้างหน้านะครับ 2 คน น้องวุฒิกับน้องนุช ครับน้องวุฒิกับน้องนุชนะครับ มาจากขอนแก่น แล้วก็มีน้องอีกคนครับ วันนี้ตามขึ้นมา วันนี้ดูแล้วก็ร่วม10 คนนะขึ้นมา เขาบอกว่ามีมาเพิ่มอีกประมาณ6 คน ครับร่วมประมาณสัก10 คน11 คน12 คนประมาณนั้นแหละครับ โอเคครับบรรยากาศดีมากแต่ว่า คืนนี้จะเป็นยังไง คืนนี้ขอแค่นี้พอนะไม่ต้องมีฝนที่จะมอง
เคครับ เดี๋ยว เราก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะครับว้าวสุดยอดของความสูงครับฟ้าเปิดครับเพื่อนๆดูฮะครับด้านหน้าเราก็จะเป็นลานสนแล้วนะครับครับต้องรีบชมนะครับระหว่างนี้คือหมอกกำลังจางนะครับดอกงอนหน้าคือดอกแรกดอกงอนหน้าดอกแรกกูว่าหมอกมาแล้วลานกลางเต็นท์อีก500 เมตรนะครับนี่คือดอกหงอนนาคนะครับดูตรงนี้นะครับอย่าดูตรงที่อื่นครับมาถึงมันก็ต้อนรับเราอยู่โอ้ข้างในก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แต่เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับบริเวณนี้เขาก็ห้ามกระโดดเล่นนะครับไม่ดีมั้งดูดิครับเขาเอาเหล็กมากั้นเอาไว้ห้ามกระโดดเล่นแต่ไม่มีป้ายนะครับโดดได้ห้ามฝ่าฝืนนะครับครับเราก็มาถึงกันแล้วครับบริเวณดงสนนะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนเมืองนอกเลยนอกตรงไหนไม่รู้ว้ายปักตรงนี้ชื้นมากนะครับชื้นมากชื้นจนแฉะเลยครับผมตอนนี้ นี่มันคือสายหมอกธรรมดานะครับสุดยอดครับเพื่อนๆตอนนี้หมอกจนมองอะไรไม่เห็นเลยครับครับเพื่อนๆดูนะดอกหงอนนาคค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับน่าจะสวยอยู่แล้วครับทางนี้ก็จะเป็นทางลงของน้ำตกสายทิพย์นะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะลงไปเก็บภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าน้ำตกสายทิพย์มันเป็นยังไงแต่ตอนนี้เราไปลานกลางเต็นท์กันก่อนว้าวหมอกจนมองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยครับเพื่อนๆเราได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ฮะดอกหงอนนาคนะครับผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับเพิ่งเห็นครั้งนี้แหละครับครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับบริเวณลานกลางเต็นท์ดงสนของยอดภูสอยดาวนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเห็นแล้วห้องน้ำจะอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ
เปียกแฉะชื้นเฉอะแฉะหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ครับเราก็หาทำเลนะครับ เพื่อที่จะมุดเต็นท์นะครับคืนนี้ หาทำเลก่อน ครับสภาพเต็นท์ของอุทยานโอเคครับเดี๋ยวเซอร์เวย์จุดกลางเต็นท์ก่อนนะครับกลางรวมกัน2เต็นท์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงครึ่งแล้วนะครับ กับบรรยากาศจุดกลางเต็นท์ภูสอยดาวนะครับ อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวครับเราก็นอนกันที่นี่2 คืนนะครับสำหรับบนภูตอนนี้เราก็ทำกับข้าวอยู่นะครับแม่ครัวของเรากำลังทำกับข้าวอยู่จะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวคอยดูกันนะครับครับเพื่อนร่วมทริปก็เจอดาบหน้านะครับไม่มีเพื่อนไม่สำคัญครับข้างหน้าเรามีคนที่ชอบแนวเดียวกัน โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับครับเราก็กางอยู่บริเวณใกล้ๆห้องน้ำที่นี่นะครับห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับจะเป็นหญิงเป็นชายแบ่งแยกกันอยู่นะครับส่วนน้ำก็เราต้องมีถังนะครับก็ไปเช่าถังกับขันข้างบนนี้มีนะครับแล้วก็เดินไปตักน้ำริมทานจะอยู่ตรงนู้นนะครับเห็นเพื่อนสมาชิกกลางเต็นท์ตักมาเลยใช่ไหมครับก็เอามาอาบในห้องน้ำหรือว่าเข้าห้องน้ำนะครับก็บรรยากาศ6 โมงกว่าๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นกันดูว่าเราจะรอดพ้นกับสายฝนหรือเปล่าครับแล้วก็พรุ่งนี้จะเก็บบรรยากาศบริเวณรอบๆไปฝากเพื่อนๆนะครับครับทริปนี้อาจจะมืดๆครึ้มๆเสียงเสริงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่าฝนมันตกครับนี่ครับเจ๊ของเราดูตัวประหลาดเหลืองเลยฮะสวยค่ะสวย ว้าว ครับน่ารัก บ้าเหรอ คนน่ารักเลยอ่ะ ถ่ายรูปเลยเนี่ยที่สุดเลย อย่างฮาเลย ไอ้โจอะมันซื้อมาให้ลูกมันแล้วลูกมันไม่ใส่ลูกไม่ใส่มันก็เลยบอกว่าพี่สาวเป็นเลยใส่ ทำกับข้าวท่ามกลางสายหมอกนะครับ อุ้ยฟินตรงนี้นะคะ ตอนนี้ฟินมากนะครับ อาหารหลัก10แต่วิวหลักล้าน อันนี้เสร็จแล้วค่ะกินได้กินไป เอาข้างหลังนี้นะ เรากองเชียร์นะครับ กองเชียร์ เชียร์วะจะได้กินไหม กองเชียร์ แล้ว สุดยอดเลยครับที่นี่ณวันนี้นะครับมีสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็มีนะฮะ มีค่ะ มีให้เล่นอยู่นะครับ ยอดเล โอ้ ย เดี๋ยวนี้มีสัญญาณด้วย มีสัญญาณให้เล่นอยู่นะครับ มีเป็นบางทีเวลาลมพัดมาทีก็มาที เอ้าเหรอคะ จ้า แต่เล่นได้ AIS นี่ผ่านเลยครับ ไม่รู้นะแต่ทูอะมาทีไปที อันเดียวกันครับแก๊สใช้ชื่อเดียวกันขาว ลมแรงมากครับ
เราจะรอดพ้นหรือเปล่า ต้องคอยเฝ้าหม้อข้าวนะครับไฟมันชอบดับนี่ ครับอาจจะมืดหน่อยนะครับเพื่อนๆแล้วก็อาจจะรกแล้วก็อีโลโครกเทกไปนิดนึงนะครับ ธรรมดานะครับ สุดยอดครับเพื่อนๆลองมาดูกันนะครับที่นี่ภูสอยดาวนะครับ เดินแค่เบาๆนะครับครับตอนนี้เราก็กำลังทำกับข้าวกันอยู่นะครับแม่ครัวของเราก็ยังวุ่นอยู่ครับมีเมนูหลายอย่างนะครับมื้อนี้นี่นะครับมันคือต้มยำหรือต้มแซ่บปลากระป๋องนะฮะแล้วก็จะมีข้าวต้มนี่ เอาที่น้องกินเลยรสชาติแบบยังไงที่กินได้หมด มีข้าวต้มข้าวสวยนะครับ มื้อนี้ข้าวบอกว่ากินชั้นสี่กินชั้นสี่ น้องไม่ได้กินข้าวกินจังสี่กินจังสี่ มันเรียกแล้วเนี่ย ก็คือเราเดินมาตั้งแต่ก่อน 11 โมงอะนะทะเลถลายอยู่จนกว่าจะถึงก็ 4 โมงเย็นแล้ว กินข้าวตั้งแต่อุ้ยเราก็กินข้าวบ่ายสองเลย แต่ว่าถึงกินข้าวบ่าย 2มันใช้พลังงานเยอะอะนะการเดินขึ้นมาบนภูเนี่ย เยอะมากเลยแหละ ตอนนี้เรายังโชคดีอยู่นะครับ ที่ยังไม่ น้องฝนยังไม่มาหาใช่ไหม ยังไม่เจอฝน แต่เต็มไปด้วยหมอกนะครับ เพื่อนๆดูหมอกครับ ยังเห็นอยู่เหรอคะ ยิ่งดึกหมอกยิ่งคืน หมอกครับหมอก แสงไฟ บอกได้เลยว่าสุดยอดครับ สุดยอดแห่งความสวยและก็ทรมานครับถ้าฝนไม่ตกก็คงจะโอเคครับคืนนี้ ว้าว มันเละมากเลยอ่ะนี่ต้องยัง โอเคครับเพื่อนๆ นี่ครับอาหารมื้อนี้นะครับ สุดยอด ระดับภัตตาคารทั้งนั้น ถ่ายรูปเอาพี่เอก่อน มาตอนนั้นไม่มีอะไรกินเลยค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะเอาเพราะว่ามาครั้งแรกนี่แบบ ไม่ได้เตรียมอะไรกันใช่ปะเอาถุงมาลงได้ปะถุงลองนั่งได้ไหม ก็จะนั่งกันลำบากนิดๆหน่อยๆนะเพื่อน ฝนมันตกไงเอาถ่ายรูปเร็วๆน้องก็ถ่ายรูปอยู่ โอเค ทางนู้นส่องให้หน่อย ถ่ายดีเลยยัง ยังเล่นได้เหรอ เล่นได้ น้องมันยังทักมาอยู่ โอเค ลงมือ พร้อมแล้วคุณรับประทาน นั่งกับดินแล้วครับ นี่แหละสุดยอดครับ โอ้โหทริปนี้สุดยอดมาก น้ำปลาได้นะคะถ้าไม่พอถ้าแบบจืดหรือว่าอะไรไป ครับนี่คือข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ กับข้าวหลายอย่างมากครับ ข้าวมื้อนี้มันกึ่งดิบกึ่งสุกนะครับ เอานี่มันลงนี้นั่นเนาะ รูปมันเล็กไปก็เลยว่าไหน อร่อยนะครับ อร่อยทุกอย่างเลย จะช้านิดนึง ครับ สวัสดีอีกครั้งครับเพื่อนๆ กับบรรยากาศในยามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงกว่าๆครับ ก็ใกล้จะ 7 โมงแล้วครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ก็เต็มไปด้วยสายหมอกนะครับ ครับเมื่อคืนก็โชคดีครับ เรานอนไม่มีฝนนะฮะ
ไม่มีฝนก็เหมือนมีฝนนั่นแหละครับ เพราะว่าหมอกฟุ้งเมฆหมอกเนี่ยปะทะกับต้นสนแล้วก็ทำให้เกิดน้ำค้างนะฮะน้ำค้างก็เหมือนฝนตกเลยครับ ถึงฝนไม่ตกก็นอนเหมือนท่ามกลางนอนกลางฝนเลยครับเมื่อคืนอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากครับตอนนี้ผมไม่มีตัววัดอุณหภูมินะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่หลัก10กว่าๆนะครับครับน้ำค้างสุดยอดเลยครับนี่ครับนี่ครับเพื่อนได้ยินเสียงไหมฮะเนี่ยถ้าอยู่ใต้ต้นสนก็บรรยากาศเหมือนฝนตกเลยครับฝนไม่ตกก็เหมือนฝนตกเลยครับผมลมก็ค่อนข้างแรงนะครับอากาศก็ค่อนข้างที่จะหนาวมากฮะครับเรานอนอยู่ใกล้ๆห้องน้ำนะครับห้องน้ำหญิงแล้วก็ชายนะครับโอเคครับก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะครับวันนี้เรายังไม่ได้ลงกลับกันนะครับเดี๋ยวเราจะชมบริเวณแถวๆนี้แล้วก็นอนที่นี่อีกคืนนึงครับนอนพักที่นี่อีกคืนแล้วก็ลงกลับพรุ่งนี้เช้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดลงเลยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับเมื่อคืนก็คิดว่าจะมีแต่เราครับประมาณ 4-5 คนสรุปก็มีสมาชิกขึ้นมาประมาณสัก10 กว่าชีวิตครับรวมทั้งเราด้วยฮะประมาณสัก 3-4 คณะครับเมื่อวานก็ไม่เหงาครับได้ยินเสียงคนพูดกันบ้างนะฮะครับที่นี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับก็โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็มีแต่หมอกนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูบรรยากาศลานกลางเต็นท์ที่นี่ท่ามกลางสายหมอกก่อนนะครับครับทางด้านซ้ายมือของผมนี่ก็จะเป็นทางที่เราขึ้นมาเลยเนินมรณะมานะครับก็จะเป็นป้ายตรงบริเวณลานสนนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นบริเวณลานสนแต่ว่าจุดกลางเต็นท์ก็จะเดินมาริมอีกมุมหนึ่งของลานสนนะครับก็ประมาณ500 เมตรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับเดินเข้ามาปุ๊บทีนี้ด้านขวามือของเราเนี่ยก็จะเป็นที่กางเต็นท์ของเรานะครับบริเวณนี้ก็จะกางเต็นท์ได้หมดห้องน้ำก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับชายหญิงแล้วก็จะเป็นลำธารครับตรงนั้นก็สามารถที่จะตักน้ำไปเข้าห้องน้ำได้นะครับครับส่วนบริเวณด้านหน้าผมนี่ครับที่เป็นสแลมเขียวๆนี่ก็จะเป็นในส่วนของเต็นท์ทางเจ้าหน้าที่นะครับมีไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับก็หลังละ200 กว่าบาทนะครับข้อมูลเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่อีกครั้งนึงครับเรื่องราคาครับบริเวณนี้ก็จะกางเต็นท์ได้หมดนะครับก็จะเป็นลานกว้างอยู่นะครับแต่ตอนนี้เฉอะแฉะมากนะครับเดินมาก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นจุดรับสัมภาระของที่นี่นะฮะครับน้ำดื่มที่นี่ก็จะเป็นน้ำฝนนะครับเมื่อวานเราก็มาเอาน้ำตรงนี้ไปหุงข้าวนะครับนี่นะครับเจ้าหน้าที่พักแล้วก็บริการอยู่ตรงนี้นะครับครับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบนภูนะครับครับตอนนี้ก็เต็มไปด้วยสายหมอกครับผมครับเรามาดูบรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้กับพี่เจ้าหน้าที่นะครับข้างนอกเราเข้าได้ครับภายในเขาห้ามเข้าครับผมนี่นะครับเขาจะเรียกกาต้มน้ำร้อนนะครับมันทรงเหมือนน้ำเต้าเลยครับผมไม้ก็จะหายากหน่อยนะพี่นะเพราะว่ามันชื้นเนาะมันชื้นเนาะเปลือกมันคงจะชื้นนะมันเปียกน้ำครับเปลือกมันเปียก
ก็สามารถมาขอน้ำร้อนกับพี่เจ้าหน้าที่รอได้นะครับ อากาศมันชื้นตลอดทั้งปีครับ หาไม้มาต้มนู่นต้มนี่ลำบากครับ หาฟืนยากครับใครที่ไม่ได้พกสัมภาระมาก็สามารถขึ้นมาเช่าข้างบนได้นะครับ ก็จะมีที่รองนอนผ้าห่มหมอนแล้วก็เต็นท์มีให้เช่านะครับ ราคาก็ต้องมาติดต่อกับเจ้าหน้าที่นะครับผมเพราะว่ามีหลายอย่างขันน้ำถังน้ำครับต้องมาเช่าที่นี่โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณ8 โมงแล้วนะครับก็ได้เวลามื้อเช้าแล้วครับตอนนี้ก็กับบรรยากาศชื้นๆเฉอะๆแฉะๆนะครับ ก็อร่อย มาที่นี่ต้องอดทนแล้วก็ทนอดนะครับมีอะไรก็กินไอ้นั่นมื้อนี้ก็จะเป็นข้าวต้มนะครับแล้วก็ผัดไข่นั่นเพื่อนๆเห็นไหม เติมน้ำแล้ว ครับด้านบนก็ด้านบนของเราก็จะเป็นต้นสนนะครับ น้ำมันน้อยไปนิดนึง ไม่ น้ำก็จะหยด เกือบเส้นออกจมูก ครับดูท่าทานอาหารมื้อเช้าของเรานะฮะแต่ละคนครับ นี่ครับน้องวุฒิครับน้องวุฒิกับน้องนุชนะครับโอเค เรามาทานกัน ดีกว่าสุดๆครับ เข้ามานั่งไหมอันนี้เลยดีกว่านั่นแหละก็นั่งค่อมแล้วก็วางเท้าตรงนี้เลย เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน จะเสียงกันเหรอโอ้น้ำหยดเมื่อ กินข้าวครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆมาก็ช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อยนะครับครับเราไปตักน้ำบริเวณลำธารนะครับครับต้องมาตักน้ำที่นี่นะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตักน้ำล้างห้องน้ำนะครับผมครับก็ทุกคนที่จะมาเข้าห้องน้ำที่นี่ก็ต้องใช้ถังตักน้ำมาใช้ในห้องน้ำตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า การที่เอาน้ำไปห้องน้ำเนี่ยมัน
ต้องมาตักตรงนี้ครับวันนี้มีเวลาว่างทั้งวันเลยครับออกไปไหนไม่ได้มีแต่หมอกกับหมอกครับช่วยพี่เจ้าหน้าที่ตักน้ำสัก2-3 ถังก่อนครับก็ประมาณนี้นะครับบริเวณห้องน้ำแล้วก็การจัดการทำความสะอาดของพี่เจ้าหน้าที่ครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้ชายนะฮะก็จะเหมือนกันนะครับผมครับณตอนนี้ก็เหลืออยู่5ชีวิตนะครับบนภูสอยดาวรอให้ฟ้าเปิดก็คงจะยากครับวันนี้เราก็ไปเดินเซอร์เวย์กันนะว่ามันมีอะไรน่าชมกันบ้างน้องวุฒิผู้ร่วมทางของเราครับทริปนี้อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยครับว่าเราจะเดินไปไหนกันว้าวตรงนี้จะเป็นทานน้ำนะครับบริเวณด้านบนที่เราตักน้ำใช้นะครับตอนนี้ผมคิดว่าเราคงจะเดินไปตรงบริเวณหลักเขตนะครับไทยลาวว้าวตรงนี้ก็มีจุดกางเต็นท์ด้วยนะครับน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะครับครับวันนี้ฟ้าไม่เปิดเลยนะครับแต่เราก็โชคดีครับที่ฝนยังไม่ตกใส่ตั้งแต่เมื่อคืนครับตอนนี้อุณหภูมิก็18-19นั่นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่หนาวนะครับที่ไม่ใส่เสื้อแขนยาวมาก็เพราะเป็นห่วงครับกลัวฝนตกเสื้อจะเปียกเดี๋ยวคืนนี้มีหนาวครับถ้าเกิดเสื้อเปียกประเทศลาว อ๋อ นี่ประเทศลาว เราไปเที่ยวประเทศลาวก่อนไหม ไม่นี่ก็เดินไปได้เขาก็ให้เดิน ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ใกล้ๆประเทศลาวนะครับ ไปแล้วครับข้ามประเทศไปเลย ว้าวอย่าไปเมืองลาวกลับมาไทยก่อน คือตอนนี้เราจะมาชมพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับพระอาทิตย์นี่เนี่ยก็จะได้เห็นแค่ตรงนี้นะครับพระอาทิตย์วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นภูสอยดาวนะครับครับนี่คือป้ายหลักเขตระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนะครับฝั่งนี้จะเป็นไทย มายืนอยู่ฝั่งลาว อีกฝั่งจะเป็นลาวก็บรรยากาศหมอกหรือว่าคนเผาป่าก็ไม่รู้นะครับ ทั้งวันแล้วครับวันนี้
ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้จะเที่ยงนะครับ ไม่แล้วทำไมน้องบ้านไม่ชวนพวกเพื่อนมา ครับผมตอนนี้ก็ประมาณเวลาเที่ยงนะครับ เป็นเวลาเที่ยงวันนะฮะบรรยากาศก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หมอกฟุ้งครับ มองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ หมอกแล้วก็น้ำค้างค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงนะครับ เพื่อนๆดูที่แขนผมนะครับ ไม่ใช่ว่าจะไม่หนาวนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ก็จะมีน้ำค้างมาเกาะ ตอนเที่ยงครับมีน้ำค้างครับครับพื้นทางเดินก็จะเต็มไปด้วยน้ำนะครับ ทั้งที่มันเป็นเนินสูงนะครับเพื่อนดูครับตอนนี้มองอะไรไม่เห็นนะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้เราลงไปดูน้ำตกกันดีกว่านะครับ น้ำตกสายทิพย์หรือน้ำตกอะไรไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับว่าหน้าตาน้ำตกที่นี่มันเป็นยังไงนะครับ อยู่ข้างบนตอนนี้ก็มีแต่หมอกและก็ความหนาวครับ